สวัสดีครับวันนี้เรามาที่น้ำตกคลองช้างคานนะครับทานอาหารที่คาเฟ่ใกล้ๆกับติดน้ำตกเลยนะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับคาเฟ่หรือวิดีโอครับเดี๋ยวดูบรรยากาศด้านนอกนะครับครับมีคนเล่นกันเยอะเลยฝั่งทางนู้นก็มีซุ้มร้านอาหารอีกหลายซุ้มเลยนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็เด็กโดดน้ำกันน้ำเริ่มเยอะแล้วนะครับ คนมาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 14 มิถุนา 68 นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับด้านนู้นก็เป็นป้ายน้ำตกแก่งคลองช้างคลานนะครับด้านในจะมีรถไปจอดเยอะเลยภาพบรรยากาศตอนนี้ก็ช่วงประมาณเที่ยงนะครับของวันที่ 14 มิถุนาครับกินอาหารกันอร่อยมากนะครับครับสวัสดีครับเยี่ยมระหว่างจอดซื้อ